V-Kool ที่รองรับทุกสัญญาณดิจิตอลเป็นรุ่นไหนมาดูกันสำหรับฟิล์ม V-Kool ที่รองรับทุกสัญญาณดิจิตอลนั่นคือแพ็กเกจ Black xEV ผลิตมาจากเทคโนโลยี Advanced Nano Technology สามารถป้องกันความร้อนได้สูงและมีสีดิบด้านเหมาะสำหรับลูกค้ากลุ่มที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับรองรับทุกสัญญาณดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น EasyPass M-Pass และสัญญาณหมู่บ้านต่างๆนะครับในแพ็กเกจนี้จะมีทั้งหมด3รุ่น V30 ความเข้ม 40% เหมาะสำหรับลูกค้ากลุ่มที่ต้องการความใสนะครับตัวนี้จะป้องกันความร้อนได้ประมาณ 94% V15 ความเข้ม 60% ป้องกันความร้อนได้ 93% V05 ความเข้ม 80% ป้องกันความร้อนได้ 93.4% สำหรับลูกค้าที่สนใจติดตั้งฟิล์ม V-Kool Black xEV สามารถเข้ามาติดตั้งได้ที่บริษัทท็อปการ์ดทั้ง4 สาขาเลยนะครับสวัสดีครับ